แมวสนุกกับการถูกลูบและเกาบริเวณคางของพวกมันหากคุณเกาที่บริเวณคางของน้องแมวบ่อยๆมันจะทำให้พวกมันมีความสุขมากโปรดจำไว้ว่าเมื่อเวลาแมวทำความสะอาดตัวเองจุดที่พวกมันไม่สามารถทำความสะอาดได้ด้วยลิ้นของพวกมันคือบริเวณใบหน้าบนหัวและที่คางแมวจึงชอบให้มนุษย์ลูบคางให้เพราะเหมือนมีเพื่อนช่วยทำความสะอาดตัวของพวกมันเองนอกจากนี้ยังเป็นการทำให้แมวนึกถึงความทรงจำในวัยเด็กที่มีแม่แมวคอยดูแลเลียขนให้ด้วยความรักอีกด้วยดังนั้นการที่มีมนุษย์มาลูบหน้าและเกาคางให้จึงทำให้แมวมีความสุขและผ่อนคลาย